เต่าหน้าเต่าหน้าดูอ่ะโอ้ยนี่มีด้วยหาพันธุ์มันเหรอ ใจเย็น โอ้พันเท้ามันเยอะเลยอ่ะ โอ้จับถ่ายรูปไปถ่ายวิดีโอเลยปะ ถ่ายอยู่เนี่ย ขอจับหน่อย ช่วยชีวิตเต่า ช่วยชีวิตเต่าเลยรองเท้าเปียกเลยเดินอีก โอ้ เต่า ดีนะเห็นแล้วเนี่ยไม่ตายเนี่ย เออ ดีนะที่มัน เห็นแม่ตาดี แม่ตาดีไหมสกาย ฮะ แม่ตาดีไหม ต้องหามีดมาตัดนะ ต้องถามแม่ แล้วในกระเป๋าพี่ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีมีดเลย ฮะ ไม่มีมีดเลย แม่ ตัวใหญ่แล้วเนี่ยแกมือลูก ขาเล็กนี่ อันนี้เต่าคนละแบบกับที่ไอ้นั่นใช่ปะ ทะเลเนี่ยตัวทะเลรู้เต่าอะไร ไม่รู้อันนี้น่าจะเต่าเสือ โอ้โหรัดแน่นมาก ตัวลูกครับ เอาไปดีช่วยชีวิตเขาค่ะ แถวนี้มันมีอะไรตัดได้ไหม โอ้ยยังเด็กก็ช่วยตัดแก เต่าขอจับได้ไหม ได้จับเลย โอ้โหแม่ลงมาจับมันไม่กัดแม่มันก็จับ รู้ เรา แล้วรัดแน่นมากอ่ะ ใครร้านอ่ะ ไม่หรอกเขาอุ้ย อุ้ยเขาอยากเลย จับไหมเดี๋ยวซ้ำมันก็ไม่เห็นดิ แล้วเขาก็อยากรู้ว่าโอ้เขาขูดทรายเขาหาของกินเนี่ยเขาขูดตรงปูเนี่ยเขาขูดตรงปู เขาเจ็บมั้งลูก หมัดนะ ใครร้านอ่ะ ไม่ได้รัดเราถุงมันมากับน้ำเนี่ย แล้วเขาเดินขึ้นมา โอ้โหรัดแน่นมากดิ เห็นแล้วเนี่ย เขาเจ็บ ต้องหาคนจับเลยไม่ได้ได้ครับ ฮะ นะเดี๋ยวนะเห็นนะเดี๋ยว ดิ้นไม่ได้อ่ะอย่าดิ้น เดี๋ยว โอ้ ที่จับทะเลเลยเนี่ย โอ้โหขูดซ้ายมาหาสกายอ่ะ ใกล้ถึงแล้วเอาใกล้ถึงเดี๋ยว มันรัดแม่นะสกายถ่ายอยู่แม่สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราช่วยปูดีกว่า ช่วยน้องเก่าเขาไม่ใช่ปู อยู่สกายอยู่ดีนะคะ เอาแป๊บนึงนะโอ้โหรัดมาก รัดแน่น ไม่ มาก รู้ เอาทรายมันไปอยู่เลยนะหนู ไม่เห็นใครไม่เห็น เนี่ยสกายเอาบอกให้ใส่ เดี๋ยว ตัวใจ มันค่อยมัน ในรถมีอะไรไหม มันเจ็บมัน มันเจ็บ เจ็บ มันต้องรอต้อง มีอะไรไหม มีอะไร50แล้ว51 52 53 เลยอ่ะ เหมือนมันโดนบาด เป็นเข้าเลือดนี้ อุ้ยมันบาดเปล่า ดู ไม่ในรถมีอะไรไหม ไม่มีต้องหามีดมาเฉียดนี่แหละ นี่ไงทะเลคณะทุกคน กว้างมากเลย นี่ตอนนี้บรรยากาศนะคะ นี่ ช่วยกัน ในกระเป๋าไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีจะพกมีดมาทำไม ไม่ใช่ ไม่มี ทำไมแต่เรื่องไม่พบมีดมาเผื่อกับมีดเก่าล่ะ เมื่อกี้แม่พูดถูกแน่ได้ชนะไม่ได้รางวัลเลยนี่ได้ไหมได้ไหม รับติดแล้ว ดีเอ้ยดีดี ใครดูไหม ไอเดี๋ยวสกัดถ่ายให้มาดีดีเอามือมาดูหน้า ถ่ายไว้ต่อน้อย เดี๋ยวดีด้วยสิ เอามาแล้วรอดแล้ว เนี่ยทำเป็นรอยเลย ไม่น่าจะมัดนานแล้วเปล่ารอดแล้วนะเขาอยากไป เขาอยากไปแล้ว ถ่ายวิดีโอที่ถ่ายวิดีโอที่